ในดินแดนต่างๆทั่วโลกมักมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาถึงตำนานลึกลับที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติมหาศาลที่หายสาบสูญไปบางก็เชื่อว่าเป็นเพียงแค่นิยายปรัมปราที่แต่งขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องที่รอให้นักผจญภัยผู้กล้าหาญมาค้นหาเพื่อพิสูจน์ความจริงดังเช่นขุมทรัพย์ลึกลับทั้ง8ที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ครับที่หลายคนเชื่อกันว่ามีอยู่และรอวันที่จะปรากฏต่อสาธารณะไปติดตามกันครับ1. สมบัติของโจรสลัดคราวดำเอ็ดเวิร์ดทิชเจ้าของฉายาโจรสลัดคราวดำชาวอังกฤษผู้โด่งดังที่หากินอยู่ในอเมริกาถูกสังหารในสนามรบไปตั้งแต่ปี 1718 แต่ว่าตำนานของเขาก็ยังคงถูกบอกเล่าสืบต่อกันมานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนั้นคงหนีไม่พ้นเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติมหาศาลของเขาที่นักล่าสมบัติหลายรุ่นสงสัยว่าคราวดำนำของที่ปล้นมาได้ไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนมีการสันนิษฐานว่าสมบัติลึกลับของคราวดำนั้นถูกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในรัฐนอร์ทแคโรไลนาบางทีอาจจะอยู่บนเกาะโอคลาโคกอดีตแหล่งกบดานอันเก่าแก่ของกลุ่มโจรสลัดหรืออาจจะซุกซ่อนอยู่ในซากเรือในตำนานของเขาอย่างเรือ Queen's and Revenge แต่ก็เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นเพราะยังไม่มีใครค้นพบสมบัติดังกล่าวและคำประกาศกล้าวของคราวดำที่ว่าจะไม่มีใครนอกจากตัวเขาและปีศาจที่ล่วงรู้ว่าสมบัติของเขาถูกซ่อนไว้ที่ไหนก็จะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไป 2. นครทองคำเอลโดราโดหลายคนนั้นมีความเชื่อว่าเมืองโบราณที่หายสาบสูญไปหลายแห่งมักจะเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมหาศาลซึ่งเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดนั้นคงหนีไม่พ้นเอลโดราโดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนครแห่งทองคำในทวีปอเมริกาใต้ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองแห่งนี้พัฒนามาจากเรื่องเล่าท้องถิ่นของชนเผ่าพื้นเมืองชิปชาที่เล่าลือกันว่าพวกเขาจะประกอบพิธีกรรมบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเป็นประจำทุกปีที่ทะเลสาบโกตาวิต้าด้วยการทายางไม้แล้วเคลือบร่างกายด้วยผงทองคำก่อนจะลงไปในทะเลสาบเพื่อล้างผงทองคำที่ติดตามตัวออกเรื่องราวดังกล่าวจุดประกายจินตนาการของนักสำรวจชาวยุโรปหลายรายอาทิเซอร์วอเตอร์ราเลให้เดินทางลึกเข้าไปในอเมริกาใต้เพื่อค้นหาเมืองเอลโดราโดที่อุดมไปด้วยทองคำในตำนานแห่งนี้แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ายังไม่มีใครค้นพบเมืองแห่งนี้เลยสักคน 3. ขุมทรัพย์ในซากเรือ Merchant Royal เรือ Merchant Royal เป็นเรือสินค้าสัญชาติอังกฤษที่กำลังเดินทางกลับมาจากเม็กซิโกในวันที่ 23 กันยายน ปี 1641 แต่ระหว่างทางเผชิญกับมรสุมจนอับปางลงบริเวณนอกชายฝั่งคอนวอลส่งผลให้เรือ Merchant Royal พร้อมด้วยสิ่งของที่บรรทุกมาไม่ว่าจะเป็นทองคำแร่เงินเหรียญและอัญมณีล้ำค่าอีกนับไม่ถ้วนจมลงสู่ก้นทะเลไปพร้อมกันกลายเป็นหนึ่งในซากเรือที่มีมูลค่ามากที่สุดตลอดกาลมีการคาดเดากันว่าสินค้าที่สูญหายไปอาจมีมูลค่าอย่างน้อย 1,000 ล้านปอนด์ในปัจจุบันจึงไม่แปลกที่เรือ Merchant Royal จะได้รับการกล่าวขานในฐานะเอลโดราโดแห่งท้องทะเลซึ่งนอกจากจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองมหาศาลเหมือนกันแล้วเรือลำนี้ยังมีความลึกลับพอๆกับนครทองคำที่หายสาบสูญไปเพราะยังไม่มีใครพบเจอซากเรือ 4. ทรัพย์สมบัติของมอนเตซูมามอนเตซูมาหรือม็อกเตซูมาที่ 2เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่องค์สุดท้ายของจักรวรรดิแอสเท็กซึ่งปัจจุบันคือตอนกลางของเม็กซิโกพระองค์ถูกสังหารระหว่างการยึดครองของสเปนหายนะครั้งใหญ่ของจักรพรรดิมอนเตซูมาที่ 2นั้นเกิดขึ้นหลังจากการมาถึงของเออร์นันกอร์เตสนักทำแผนที่และสมาชิกนักสำรวจกองกิสตาดอร์ชาวสเปนซึ่งเป็นผู้พิชิตจักรวรรดิแอสเท็กได้ในปี 1521 แม้ว่ารายละเอียดที่แน่นอนจะสูญหายไปตามกาลเวลาแต่จากข้อมูลที่ยังหลงเหลือทำให้ทราบว่าจักรพรรดิมอกเตซูมาที่ 2นั้นถูกสังหารในพระราชวังของพระองค์ที่เมืองหลวงเตนอสติดลันจากนั้นกอร์เตสกับพรรคพวกก็ถูกบังคับให้หนีจากการลุกฮือขึ้นต่อต้านของชาวแอสเท็กซึ่งระหว่างการหลบหนีอย่างบ้าคลั่งนี้เองที่ได้มีการเล่าลือว่าพวกเขาได้ทิ้งกองสมบัติที่ปล้นมาจากมอกเตซูมาไว้นำไปสู่การตั้งคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากการปล้นที่แอสเท็กทรัพย์สมบัติเหล่านั้นอยู่ที่ไหนจมอยู่ใต้ก้นทะเลสาบเตสโกโกในเม็กซิโกหรือไม่หรือมันถูกเก็บกู้และนำส่งไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วแน่นอนว่าคำถามเหล่านี้ยังหาคำตอบไม่ได้และเรื่องราวทรัพย์สมบัติของม็อกเตซูมาก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่สามารถไขได้ต่อไป 5.
คุมทรัพย์บนเกาะโอ๊กเกาะโอ๊กที่ตั้งอยู่ในเขตลูเนนเบิร์กบนชายฝั่งทางใต้ของรัฐโนวาสโกเชียประเทศแคนาดาเป็นสถานที่ในการล่าขุมทรัพย์และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่โด่งดังที่สุดจุดหนึ่งในปัจจุบันนับตั้งแต่ครั้งที่มีการค้นพบหลุมลึกลับบนเกาะในปลายศตวรรษที่ 18 มีการตั้งทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่อาจถูกฝังอยู่บนเกาะโอ๊กที่อาจเป็นไปได้ทั้งสิ่งของที่กัปตันวิลเลียมคิดปล้นชิงมาต้นฉบับลายมือของเชคสเปียร์จอกศักดิ์สิทธิ์หรือหีบแห่งพันธสัญญาที่เหล่าอัศวินเทมพลาร์นำมาฝังไว้ไปจนถึงเครื่องประดับของพระนางมารีอองโตเนตซึ่งแม้ว่าจะมีการค้นพบสิ่งของต่างๆบนเกาะแห่งนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจริงและบางชิ้นก็มีอายุหลายร้อยปีแต่ก็ยังไม่เคยมีการค้นพบสมบัติมีค่าชิ้นสำคัญตามที่กล่าวลือกันเลยสักครั้ง 6. ห้องอัมพันธ์ห้องอัมพันธ์คือห้องที่ผนังทำมาจากอัมพันธ์และทั่วทั้งห้องตกแต่งด้วยทองคำเปลวกับกระจกที่มีความสวยงามอลังการเป็นอย่างมากห้องอันหรูหรานี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับพระเจ้าเฟเดริกที่1แห่งรัสเซียเมื่อต้นศตวรรษที่ 18จากนั้นก็ได้ถวายให้แก่พระเจ้าปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซียซึ่งหมายความว่าห้องอัมพันธ์ต้องถูกรื้อถอนและนำไปประกอบสร้างขึ้นใหม่อย่างพิถีพิถันในพระราชวังแคทเธอรีนใกล้เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากนั้นในปี 1941 ห้องอัมพันธ์ถูกรื้อถอนอีกครั้งโดยกองกำลังนาซีเยอรมนีของฮิตเลอร์เพื่อนำกลับไปยังเยอรมนีและจัดแสดงไว้ที่ปราสาทเคอร์นิสแบกก่อนที่ชะตากรรมของห้องอัมพันธ์ก็กลายเป็นปริศนาเพราะหายสาบสูญไปโดยสันนิษฐานว่าห้องอาจจะถูกทำลายจากการโจมตีทางอากาศของฝ่ายพันธมิตรไปแล้วหรืออาจจะถูกรื้อถอนย้ายไปยังสถานที่อื่นก็เป็นได้ 7. ทองคำของยามาชิตะโทโมยุกิยามาชิตะนายพลผู้เหี้ยมโหดผู้นำกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ถูกประหารชีวิตด้วยข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามชัยชนะที่เป็นที่จดจำของนายพลคือความสำเร็จในการพิชิตมาลายาหรือบริเวณที่เป็นมาเลเซียและสิงคโปร์ในปัจจุบันด้วยระยะเวลา70วันจนเขาได้รับสมญานามว่าพยัคฆ์แห่งมาลายาแต่นอกจากชื่อเสียงในด้านการทำสงครามแล้วชื่อของเขายังถูกเชื่อมโยงเข้ากับสิ่งของที่ถูกกล่าวหาว่ากองกำลังจักรวรรดิญี่ปุ่นปล้นสะดมมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งคาดเดากันว่าซุกซ่อนอยู่ในถ้ำอุโมงค์หรืออาคารใต้ดินในเมืองต่างๆของฟิลิปปินส์คำเล่าลือเกี่ยวกับสมบัติที่ยังคงซ่อนอยู่ในฟิลิปปินส์นี้นอกจากจะดึงดูดความสนใจจากนักล่าสมบัติจากทั่วโลกแล้วมันยังเคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความอันซับซ้อนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่ถูกยื่นฟ้องในศาลสูงสุดรัฐฮาวายในปี 1988 ที่มีผู้เกี่ยวข้องเป็นนักล่าสมบัติชาวฟิลิปปินส์นามว่าโรเกลิโอโรซัสและการคอร์รัปชันของอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์มาโกสอีกด้วย 8. เครื่องประดับ Three Barters Three Barter เครื่องประดับในตำนานที่สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 14เป็นเข็มกลัดเพชรล้อมรอบด้วยอัญมณีสปิเนลสีแดงสวยคล้ายทับทิมทรงสี่เหลี่ยม3ชิ้นเดิมทีชองที่1ยุคแห่งบูกอลเป็นผู้ครอบครองก่อนที่ท้ายที่สุดจะกลายมาเป็นหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของสหราชอาณาจักรตั้งแต่ปี 1551 ถึง 1643 สามารถพบเห็นได้ในภาพเหมือนของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษและภาพเหมือนของพระเจ้าเจมส์ที่6แห่งสกอตแลนด์และพระเจ้าเจมส์ที่1แห่งอังกฤษเท่ากับว่าหากจะเป็นเจ้าของชื่นชมเครื่องประดับชิ้นนี้ต้องเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองประเทศเท่านั้นอย่างไรก็ตามทรีบาร์เทอร์สูญหายไปในรัชสมัยของพระเจ้าชาร์ลส์ที่1แห่งอังกฤษโดยสันนิษฐานกันว่าทรีบาร์เทอร์อาจได้รับความเสียหายจนแตกหักและอัญมณีถูกขายแยกส่วนไปหรืออาจถูกซุกซ่อนทิ้งไว้ในซอกหลืบที่ถูกลืมแต่ไม่ว่าชะตากรรมจะเป็นอย่างไรเครื่องประดับชิ้นนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในสมบัติที่สูญหายที่น่าสนใจที่สุดตลอดกาล